สมัยแม้คนอายุรุ่นราวคราวเดียวกันผมงอกเต็มหัวมีเพียงแกคนเดียวที่ยังคงความสวยไม่ส่าง ผมไม่งอกเลยแม้แต่เส้นเดียวจนชาวบ้านต่างก็พูดกันว่าเป็นสาวอมตะหลังจากที่หย่ากับผัวไปนานก็ไม่คิดที่จะมีผัวใหม่การที่ไม่มีลูกทำให้ร่างกายไม่โทรมไรนาหรือก็มีมากมายให้เขาเช่าหันมาทำอาชีพค้าขายอย่างเดียวมีเงินก้อนก็ให้ชาวบ้านกู้เอาดอกเบี้ยจนทรัพย์สินพอกพูนเป็นเศรษฐีนีประจำหมู่บ้านชนิดหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มองตาเป็นมันใครได้เป็นเมียก็เหมือนหนูตกถังข้าวสารสวยได้สวยดีป้าสมัยนะป้าสมัยเสียงลอยๆของไอ้หนุ่มรุ่นหลังนั่งดื่มเหล้าไปตาก็มองไปที่แม่ค้าสาวใหญ่จนเพื่อนต้องผลักไหล่เรียกสตินั่นมันรุ่นแม่แล้วนะโว้ยทึกเฮ้ยถึงแกจะเป็นรุ่นแม่แต่ยังดูสาวดูสวยอยู่นะให้ถึกหันมาแย้งมือก็หยิบมะขามเปียกใส่ปากเคี้ยวดังซีดด้วยความเข็ดฟันอย่าเสียงดังไปแค่หันมามองแล้วจะสงสัยถ้าจะได้ยินเราพูดกันนะให้มาดไกลขนาดนั้นยังได้ยินเราพูดว่าพอข้ามป้าสมัยก็เก็บร้านแม้ว้าเหวแต่ก็ชินแล้วหลังจากทองอยู่ผัวรักได้จากไปไม่ส่งข่าวเหมือนตายจากกันจึงไม่คิดหาใครใหม่มาร่วมเลี้ยงเคียงหมอนตั้งหน้าทำงานเลี้ยงหลานไม่เคยรู้สึกเหงาคืนนี้พอเก็บร้านอาบน้ำเสร็จปะแป้งเย็นจนหอมฟุ้งก็เตรียมเข้านอนสายตามองผ่านหน้าต่างออกไปทุกหลังคาเรือนต่างก็พากันดับไฟระยะหลังมานี้มีข่าวลือสร้างความหวาดผวาต่อร่างลึกลับออกมาอาละวาดกัดกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่คนของผู้ใหญ่บ้านยังค้นหาไม่พบจับตัวยังไม่ได้ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นคนหรือพูดผีป้าสมัยคิดว่าขอเพียงเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านอันตรายคงไม่มาเยี่ยมเยือนถึงตัวปั้งปั้งเสียงเคาะประตูตามมาด้วยน้ำเสียงคุ้นเคยเรียกชื่อสมัยเจ้าของบ้านเพิ่งเข้านอนจึงตื่นขึ้นมาได้ในทันทีใครน่ะใครเรียกฉันข้าเองอยู่พี่กลับมาแล้วพี่ไปอยู่ที่ไหนมาไม่นึกว่าผัวที่หายหน้าไปหลายปีจะกลับมาในคืนนี้ไม่ข้าเป็นห่วงแม่สมัยจะไม่ให้ไปไหนอีกแล้วน้ำเสียงเยือกเย็นหลังประตูทำเอาไม้สาวน้ำตารื่นด้วยความรักความผูกพันโธ่พี่ทองอยู่ไม่เคยเลยที่ฉันจะลืมพี่ฉันไม่เคยมีผัวใหม่เลยนะยังรอพี่คนเดียวทันทีที่ประตูเปิดต้อนรับอาคันตุกะยามวิกาลป้าสมัยลืมตาขึ้นมองแลรานร่างของทองอยู่เป็นแน่แท้ร่างแข็งทื่อเย็นชืดราวกับผีเพิ่งออกจากโลงได้ก้าวขาเข้ามาในบ้านสาวใหญ่พาวเสน่ห์ตรงเข้ากอดด้วยความเสน่หาไม่ตะขิดตะขวงใจแม้แต่น้อยแม้ร่างนั้นจะแข็งกระด้างมีความเย็นแผ่ซ่านออกมาพี่จะมาอยู่กับสมัยด้วยได้จ้ะพี่เราจะอยู่ด้วยกันทั้งสองประคองกันขึ้นเตียงพำพอดกอดรัดสมัยพึงฉุกใจคิดได้บทรักไม่ใช่ทองอยู่คนเดิมมีหนำซ้ำกินตัวชายคนนี้ยังฉุนกึกร้ายกาจยิ่งทียิ่งทนไม่ไหวพอมองให้ชัดใบหน้าของชายที่คิดว่าเป็นผัวรักท่านเปลี่ยนเป็นน่าเกลียดน่ากลัวผิวหนังแห้งค้ำดวงตาจมูกปากยุบเข้าไปเหมือนศพว้ายพระผีหลอกข้าไม่ใช่ตาอยู่ข้าตาผีเท่านั้นเองป้าสมัยถึงกับตาเหลือกแน่นิ่งไปภายหลังจากเหตุการณ์คืนนั้นป้าสมัยได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนจนชาวบ้านที่พบเห็นอย่างแปลกใจร้านค้าถูกปิดไม่ค้าขายหลานสาว2 คนก็ส่งไปอยู่ที่บ้านพ่อแม่วันเอาแต่เก็บตัวเงียบในบ้านกลางคืนถึงออกไปทำกิจการใดไม่มีใครทราบพฤติกรรมเช่นนี้นานวันเข้า
ให้เป็นที่สงสัยของชาวบ้าน วันหนึ่งพอมีญาติมาเยี่ยมเยือน ด้วยเกรงจะเจ็บป่วยป้าสมัยถึงยอมออกจากบ้านมาพูดจาบอกแต่เพียงระยะหลังสุขภาพของตนไม่ค่อยดี ขอกินยาพักผ่อนไม่นานก็หาย แล้วก็กลับเข้าบ้านไปปล่อยให้ญาติยืนมองด้วยความงุนงงสงสัยสมัยมันเป็นอะไรน่ะไม่สบายหรือจะให้เด็กอยู่ช่วยดูแลก็ไม่เอาจะขออยู่คนเดียวยายแม้นพูดบ่นหน้าตาแม่สมัยก็เปลี่ยนไปนะแม่แม้นถามคำตอบคำแล้วยังไม่สบตาด้วยยังกลับอะไรแกอย่ามาปากพ้อยว่าน้องข้านะข้ามีกันแค่2 คนพี่น้องก็เหมือนคนอมทุกข์ไงล่ะแม่แม้นตาอ่ำฉีกยิ้มด้วยความกลัวเมียจะบอกว่าเหมือนผีปอบติดเกงเมียที่เป็นพี่สาวของสมัยจะโกรธเอา15 ค่ำจันทร์เต็มดวงสายหมอกลอยบางๆลมหนาวพัดเยือกเย็นยามดึกสงัดทุกชีวิตในหมู่บ้านต่างก็ตกอยู่ในความหลับไหลท่ามกลางความมืดและความเงียบสงบก็ยังมีแต่เสียงตีปีกของค้างคาวและเสียงครางของนกที่หากินในยามค่ำคืนแต่ในคืนนี้แปลกกว่าคืนก่อนเพราะมีเสียงโหยหวนหอนรับกันมาเป็นทอดๆดังแซ่ระงมไปทั่วทั้งหมู่บ้านที่หมู่บ้านแห่งนี้หลังตะวันตกดินไปแล้วชาวบ้านทุกหลังคาเรือนต้องพากันปิดบ้านเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะได้มีคนพบเห็นร่างลึกลับร่างหนึ่งเข้ามาเดินป้วนเปี้ยนในหมู่บ้านและยังค้นหาจับตัวร่างลึกลับนี้ไม่ได้ผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยสะพายปืนถือมีดดาบค้นหาจนแล้วจนรอดก็เหมือนคาดกันไปเสียทุกทีกลางดึกคืนนั้นเองห่างออกจากหมู่บ้านมีเถียงเจ้าของทำไว้เฝ้าเราเป็ดตาบุญยายสา2 ผัวเมียเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งพอค่ำก็ตอนเข้ามานอนในเล้าเสียงร้องอย่างตกอกตกใจของเป็ดทำให้เจ้าของตื่นขึ้นมาอะไรมันมากวนเป็ดตาบุญมาหรือเปล่ามันชอบมากวนเป็ดบ่อยด้วยตาบุญรีบไปคว้าเอาปืนกับไฟฉายอย่าออกไปนะตาบุญข่าวช่วงนี้ชาวบ้านเขาว่ามีตัวประหลาดออกมากัดกินเป็ดไก่ชาวบ้านข้ากลัวมันจะเป็นสิ่งที่ยายสาจะพูดแต่ไม่กล้าพูดออกมาก็คือผีปอบชาวบ้านต่างก็ลือกันถึงตอนนี้ยังไม่รู้คนในหมู่บ้านคนไหนที่เป็นปอบเลวไรนะยายสามันเป็นหมานั่นแหละอย่าลงไปนะตาบุญมันอันตรายกราบเป็ดนับร้อยส่งเสียงร้องอย่างตื่นตกใจในความมืดไม่อาจมองเห็นอะไรเลยมีแต่เจ้าของจะต้องลงไปดูเองตาบุญยิ่งร้อนใจคิดว่ามันเป็นหมาอย่างแน่นอนหมารวมกันเป็นฝูงกัดกินเป็ดไก่ของชาวบ้านไม่ใช่พี่ป๊อปหรอกแกถือปืนลูกซองแล่นลงบันไดหมายจะยิงหมาให้ได้สักตัวเอามาเป็นหลักฐานยืนยันในเล้าเป็ดกำลังโกลาหลพวกมันตีปีกบินชนรั้วบางก็บินหนีออกมาตาบุญวิ่งสวนทางเข้าไปส่องไฟหาไวร้ายที่มากวนสัตว์เลี้ยงของแกจะต้องยิงดับชีพมันให้จงได้ใช้ไฟค้นหาไม่เห็นหมาสักตัวจนไปประสบเข้ากับร่างหนึ่งกำลังก้มหน้าก้มตากับเป็ดเคราะห์ร้ายฟันคมกำลังกัดกระชากเครื่องในออกมาแม้เป็ดตัวนั้นยังตายไม่สนิทตีปีกพึบพับด้วยความทรมานตาบุญคอแข็งกลืนน้ำลายฝืดที่เห็นนั่นมีรูปร่างเป็นคนแต่พฤติกรรมไม่ใช่คนหรือว่าจะเป็นปอบตามที่ได้ยินเขาร่ำลือมาเฮ้ยใครน่ะขโมยเป็ดข้าถึงจะกลัวแต่ตาบุญถือว่ามีปืนในมือยังพออุ่นใจแกเป็นใครหันหน้ามาอย่าคิดหนีไม่งั้นข้าจะยิงให้ไส้แตกพอร่างลึกลับหันหน้ามาตาบุญจำได้ทันทีว่าเป็นใครก็สายไปแล้วในสมัยเป็นปอบพุ่งใส่สวนทางกับกระสุนปืนที่ตาบุญยิงไปส่งเดชด้วยอารมณ์ตกใจคมเขี้ยวฝังลงบนคอเหยื่อ
ตัดเส้นเลือดสำคัญทำเอาเลือดพุ่งทะลักออกมามากมายเสียยิ่งกว่าเป็ดพวกนั้นรวมกันในเมื่อตาบุญรู้ความลับแล้วจะปล่อยให้มีชีวิตไปบอกชาวบ้านไม่ได้ต่อจากนี้เป็ดไก่บรรดาสัตว์เลี้ยงคงไม่พอสำหรับอาหารของนางปอบตนนี้รุ่งเช้าผู้ใหญ่บ้านถูกตามมาดูศพตาบุญไอ้แกไม่น่าด่วนตายจากข้าเลยบอกแล้วไม่เชื่อยายสาร้องไห้ปานใจจะขาดกับสภาพศพของผัวทั้งที่เมื่อคืนก็ร้องห้ามแล้วว่าอย่าลงไปตอนได้ยินเสียงปืนแกได้ยินเสียงผัวร้องโหยหวนทีเดียวก็เงียบแม้จะลงมาก็กลัวแสนกลัวร่างลึกลับนั้นต้องรอให้สว่างเสียก่อนพอลงมาพบกับร่างของผัวสภาพหน้าท้องกวงโบตับไตไส้พุงถูกลากออกมากองนอกร่างเลือดยางกับบรรดาของเหลวไหลนองแมลงวันฝูงมดดำไต่ตอมเป็นที่น่าสะอิดสะเอียนและคนน่าสะพรึงญาติต้องมาเอาตัวยายสาออกมาเปิดทางให้กลุ่มของพวกผู้ใหญ่มาตรวจดูศพตายแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นฆาตกรหรือว่าเป็นสัตว์กันแน่ลำคอถูกกัดเวอร์ไหนจะเป็ดตายเกลือนเล่าผู้ใหญ่ทองอินเอ่ยปากด้วยสีหน้าผะอืดผะอมตายลักษณะแบบนี้ข้าว่าฝีมือปอบแน่นอนพวกเรามัวไปเฝ้าแต่ในหมู่บ้านมันเลยมาเล่นงานคนทางนี้ผู้ช่วยเจิดให้ความเห็นมาบ้างเอ็งเคยเห็นคนตายจากผีปอบหรือว่าไอเชิดนายสอนผู้ช่วยอีกคนของผู้ใหญ่แย้งขึ้นมาไม่เคยเห็นแต่เคยได้ยินมาสภาพศพคนถูกปอบฆ่าจะเป็นแบบนี้นายสอนไม่มีคำพูดจะแย้งอีกในเมื่อเสียงของชาวบ้านหนาหูไปในทางเดียวกันร่างลึกลับก็คือปอบและตาบุญถูกปอบฆ่าตายพอไปขวางปอบมันกินเป็ดเรื่องนี้เราจะด่วนสรุปไม่ได้จะต้องช่วยกันสืบหาเชื่อว่าฆาตกรยังคงลอยนวลอยู่มันจ้องสัตว์เลี้ยงชาวบ้านถ้ามีคนมาขัดขวางมันก็จะฆ่าเหมือนที่ฆ่าตาบุญรูปการมันคงเป็นเช่นนี้แน่ผู้ใหญ่ทองอินตรวจดูศพจนแน่ใจก่อนจะสรุปปิดท้ายแม้ไม่เอ่ยถึงปอบในใจก็เชื่อเกินครึ่งจะต้องใช้ปอบเอาละต่อไปนี้ในหมู่บ้านของเราขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวกันให้มากพวกข้าจะออกเดินยามตอนกลางคืนถ้าใครเจอร่างลึกลับนั้นก็ช่วยยิงปืนขึ้นฟ้าหรือตีเกราะเคาะไม้ให้เกิดเสียงพวกข้าจะตามมาช่วยจ้าลุงผู้ใหญ่พวกชาวบ้านที่มามุงดูแถวนั้นขานรับขึ้นพร้อมกันคืนนั้นเดือนมืดอากาศเย็นเยือกชาวนาเผาตอสั่งข้าวในช่วงบ่ายไฟยังไม่ดับทำให้ควันลอยอบอวนราวกับหมอกทัศนวิสัยมองเห็นได้ไม่ไกลพอค่ำหน่อยชาวบ้านปิดประตูหน้าต่างเข้านอนไวทำให้ชุมชนเงียบเชียบมีเพียงหมาอยู่ตามร้านบ้านพวกมันส่งเสียงเห่าขับไล่ผู้บุกรุกหรือถึงขั้นหอนเมื่อถูกรบกวนจากสิ่งลึกลับเสียงดังวิเวกวังเวงจับใจแต่ก็นั้นยังถูกรบกวนจากเสียงพูดคุยดังอ้อแอของขี้เมาสองคนกอดคอกันเดินเหมือนปูเป๋ไปมาไม่ตรงทางกว่าจะมาถึงบริเวณท้ายหมู่บ้านก็ดึกดื่นค่ำคืนนายถึกกับนายมาศสองคู่หูเพิ่งกลับจากการสังสรรค์ปาร์ตี้บ้านทุ่งที่บ้านเพื่อนเหล้าต้มเองไม่เกรงสรรพสามิตถูกคอถูกใจคอเหล้าแต่ไหนแต่ไรพอเมาก็ส่งเสียงร้องเพลงเสียงดังอ้อแอแอนหน้าแอนหลังไปพิงต้นไม้ก่อนจะปล่อยอาเจียนออกมาเสียงดังโอกอากแต่ละคนเหน็บมีดสุยขัดหลังมาด้วยตามวิสัยทัศน์คนหนุ่มจะต้องมีเขี้ยวเล็บไว้ป้องกันตัวเสมอเลือกไอ้หมาเว้นตะไลมันจะมาเห่าหอนหาเตี๋ยของมันหรือไงวะถ้าเจอตัวจะฟันสักทีเฮ้เมาแต่เองสักคนเดียวมาไล่ทึกกูก็เมาขณะที่คอทองแดงทั้งสองกำลังกอดคอกันเดินผ่านป่าละเมาะแม้มืดยังพอคำทางได้ปากก็พูดคุยกันตามภาษาคนรู้ใจ
พันสายตาของไอ้ถึกก็เหลือบเห็นอะไรบางอย่างอยู่ไม่ไกลเป็นร่างอรชรของหญิงสาวเดินคนเดียวในสถานที่เปลี่ยวข้าว่าเห็นสาวว่าไอ้มาดนายวะข้าเห็นแล้วป้าสมัยไงจะใช่หรือว่าสาวออกขนาดนั้นป้าสมัยสาวขนาดนี้เลยเหรอข้าว่าตามไปดูเร็วไปดูหน้าให้ชัดๆป้าสมัยเดินมาหยุดในป่าระเมาะแน่นิ่งไม่ไหวติงราวกับหุ่นไอ้ถึกกับไอ้มาดเดินตามห่างไม่เกิน19พอป้าสมัยหยุดเดินหันหน้ามามุมปากแย้มยิ้มเล็กน้อยคล้ายจะเชิญให้ไปหาแสงจันทร์ทำให้ผิวของแกนวลพองคนหนุ่มต้องขยี้ตาแรงจะใช่ป้าสมัยตัวจริงเลยทำไมถึงสวยและสาวได้ถึงเพียงนี้เหมือนคนอายุไม่เกิน20สาวบ้านไหนวะมาเดินกลางดึกในป่าแบบนี้วะไอ้ห่ากูว่าไม่ใช่ป้าสมัยแต่เป็นคนหน้าคล้ายแต่กูว่าป้าสมัยนั่นแหละกูบอกแล้วถึงอายุมากยังสาวกว่าสาวรุ่นหลังมากนักไอ้ถึกตรงเข้าไปหาทันทีเจอกันในสถานที่เปลี่ยวแบบนี้จะจับทำเมียไม่มีโอกาสดีกว่านี้แล้วฝ่ายหญิงเองไม่ได้ขัดขืนยอมให้จูงมือไปโดยง่ายชนิดจะพาไปทำบัตรสีอย่างไรก็เชิญเพื่อนขอกูต่อนะไม่ได้คนนี้กูทำเมียเว้ยมันแน่นอนจริงๆหลังพุ่มไม้มีเสียงหัวเราะต่อกระซิกเสียงออดอ้อนของไอ้ถึกคนเดียวเพราะความอยากรู้อยากเห็นไม่สำเนียกภัยร้ายจะถึงตัวไอ้มาดจึงย่องอ้อมไปแอบดูหลังต้นไม้เห็นแต่ข้างหลังป้าสมัยก้มๆเงยๆเหมือนกำลังกินอะไรสักอย่างผมเผ้ายาวลุงลังคล้ายกับคนบ้าไม่เหลือความสวยงามอีกต่อไปไอ้มาดถึงกับตาเหลือกอ้าปากค้างพ่อหญิงลึกลับหน้าตาน่ากลัวกำลังควักไส้สดๆจากร่างไอ้ถึกมากินยัดเข้าปากเคี้ยวอย่างอร่อยดังจวบจับดวงตาไอ้ถึกเบิกค้างด้วยความกลัวสุดขีดในมือถือมีดซุยไม่อาจใช้ป้องกันตัวได้เลยเมื่อโดนปอบปลิดชีพเสียก่อนไอ้มาดขยับถอยพยายามจดฝีเท้าเพื่อไม่ให้เกิดเสียงเป้าหมายในใจจะต้องไปตามชาวบ้านมาจับผีปอบแต่ช่างเป็นข่าวซวยอย่างช่วยไม่ได้เกิดสะดุดรากไม้ล้มจนเผลอหลุดปากร้องออกมาให้ปอบได้ยินทำให้มันเปลี่ยนความสนใจจากกินทันทีเมื่อมีคนมารู้เห็นตัวจริงจะปล่อยให้มีชีวิตไปบอกกับชาวบ้านไม่ได้แล้วผีปอบตนนั้นก็ผละจากศพเพ่นแผ่วตรงไปยังเป้าหมายใหม่ทันทีไอ้มาแทบส่างเมาผุดลุกขึ้นจะเพ่นหนีแต่ทุกอย่างก็ช้าและสายไปเสียแล้วเสียงของเหยื่อรายที่2ลั่นอย่างวิเวกโหยหวนเลือดสดๆพุ่งกระฉูดเป็นสายหลังพุ่มไม้หลังจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบสงบนับวันความหวาดกลัวยิ่งโถมทวีโดยเฉพาะเมื่อถึงคืน15 ค่ำพระจันทร์เต็มดวงจะมีคนในหมู่บ้านถูกฆ่าตายในสภาพศพเหมือนกับไอ้ถึกกับไอ้มาดอย่างน้อยๆ1 หรือ 2 คนเป็นประจำแม้แต่เด็กแหกปากร้องเก่งๆก็ไม่กล้าเปล่งเสียงร้องจนสักแอะจนทำให้ชาวบ้านหนองมนต่างตกอยู่ในความหวาดกลัวเพียงตะวันตกดินทั้งหมู่บ้านก็เงียบสงบจนวังเวงยายเอานิ้วแตะปากทำเสียงดังมึงอย่าร้องไงโก้เดี๋ยวผีมาล้วงไส้ผีมาล้วงตูดเลยยายจ๋าเด็กน้อยพันหยุดร้องเอาดื้อพอบมันจะมาล้วงไส้เองไปกินถ้ายังไม่หยุดแหกปากในคืนต่อมาเป็นรายของนายเรืองหนุ่มใหญ่นิสัยเจ้าชู้แม้มีลูกมีเมียแล้วยังชอบทำตัวเป็นหนุ่มเจ้าสำอางเจ้าชู้ไปวันๆก็ติดกับสาวไปทั่วโดยเฉพาะนางสมัยสาวใหญ่ผู้มั่งมีเงินทองคือเป้าหมายอันดับหนึ่งถ้าได้มาเป็นเมียอีกคนคงสุขสบายไปทั้งชาติเย็นนี้หลังอาบน้ำก็มายืนจ้องหน้ากระจกโกนหนวดโกนเข่าทาน้ำหอมแต่งกลิ่นกายหอมฟุ้งตบท้ายด้วยใช้น้ำมันมาฉโลมเส้นผมจนเงางามในใจก็คิดไปด้วยคืนนี้แหละได้เห็นดีกันจะต้องได้เสียกับนางสมัยมาเป็นเมียอีกคน
ในเมื่อไอ้ทองอยู่ผัวนางสมัยได้ยินข่าวติดคุกคดีฆ่าคนตายชาตินี้คงไม่ได้กลับมาอีกแล้วก็เป็นได้ยังไงผู้หญิงตัวคนเดียวคงทนว้าเหวได้ไม่นานหรอกนั่นพี่จะไปไหนอีกไม่คิดจะอยู่ติดบ้านเลยนะชบาผู้เป็นเมียร้องทักขึ้นโอ้แม่ชบาก็พี่แค่จะแวะบ้านเพื่อนหาเรื่องงานเท่านั้นเองชบาก็รู้เรามันคนค้าคนขายต้องมีงานสังคมบ่อยโกหกละสิชอบอ้างเพื่อนแท้จริงไปทำเจ้าชู้กับนางสมัยชบารู้ทันมาตลอดที่ไม่ยอมหย่าก็เพราะรักลูกทั้งสองไม่อยากให้ขาดพ่อพี่ไม่กลัวบ้างหรือไงช่วงนี้กลางค่ำกลางคืนมีร่างลึกลับมาเดินในหมู่บ้านมันเที่ยวจับสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านไปกินใครไปขวางมันก็ฆ่าเหมือนที่ทำกับตาบุญบอบนะเด้อโอ้ยพี่ไม่กลัวหรอกพี่มีปืนจะยิงให้ตายซ้ำสองเลยนอกจากปืนพกที่เหน็บเอวแล้วยังมีปืนอีกกระบอกใช้พิชิตสาวน้อยสาวใหญ่มานักต่อนักแม้ผู้เป็นเมียห้ามแล้วไม่ยอมฟังนายเรืองยังคงออกจากบ้านไปแล้วสิ่งที่ชบาระแวงก็เป็นจริงนายเรืองพอออกจากบ้านก็ตรงดิ่งไปบ้านของนางสมัยจากที่เคยเที่ยวจีบมานานไม่เคยเล่นด้วยปากก็บอกจะเฝ้ารอผัวกลับมาไม่ว่านานเพียงใดแต่ไม่นานมานี้นางสมัยเกิดความคิดมีหรือคนอย่างนายเรืองจะไม่ฉกโอกาสนี้ไว้ก่อนที่ไอ้หนุ่มคนอื่นจะมาคว้าเอาไปครองแม่สมัยจ้าฉันมาแล้วนายเรืองดันประตูเข้ามาด้วยท่าทางระลิกระลีในเรือนของนางสมัยเวลานี้มืดมากไฟตะเกียงสักดวงไม่ได้จุดไหนจะกลิ่นอับเหมือนมีอะไรตายในนี้มาแล้วเหรอพี่เรืองเข้ามาหาข้าสิในนี้น้ำเสียงเยือกเย็นตอบมาจากในมุ้งอยู่นั่นเองแม่สมัยแม่ยอดขมองอิ่มของพี่นายเรืองหัวเราะเสียงทุ้มดัดหล่อเพื่อเอาใจตะเกียงถูกจุดจากมือนายเรืองเห็นร่างของนางสมัยนั่งหันหลังให้แน่นิ่งราวกับหุ่นจะใจร้อนไปถึงไหนมาถึงจะให้พี่มุดมุ้งเลยเข้ามาสิข้าทนรอไม่ไหวแล้วได้เลยเสื้อกับกางเกงถูกสลัดออกอย่างเร็วไวนายเรืองมุดเข้ามุ้งไปทันทีเพราะคนมากมีหลายใจเป็นที่หนึ่งพอมาถึงนางสมัยก็ระดมกอดรัดใช้มือคึ้งเข็นปากก็หัวเราะดังคิกคักทันใดนั้นต้องแปลกใจร่างของนางสมัยเย็นชืดและกระด้างราวกับศพบทรักของนายเรืองพันต้องหยุดไหนจะกลิ่นตัวฉุนปึกร้ายกาจยิ่งทียิ่งทนไม่ไหวพอมองให้เห็นชัดใบหน้าของนางสมัยพลันเปลี่ยนเป็นหน้าเกลียดน่ากลัวผิวหนังแห้งค้ำดวงตาจมูกปากยุบเข้าไปเหมือนศพผีหรอกกว่าที่นายเรืองจะไหวตัวทันมืออันมีเล็บแหลมยาวและคมดุจมีดก็แทงเข้าที่หน้าท้องจนทะลุออกด้านหลังจากนั้นหน้าท้องก็ถูกแหวกออกจนเห็นตับไตไส้พุงน่ากินนักฮ่าศพถูกซ่อนไว้ในบ้านนั่นเองรวมกับศพก่อนหน้านี้ลูกบ้านเสียชีวิตและสูญหายหลายรายทำเอาผู้ใหญ่ทองอินแทบอยู่บ้านไม่ติดกลางวันออกไปติดต่อหมอผีมาไล่ปอบกลางคืนออกตะเวนรอบหมู่บ้านได้คนหนุ่มชะกันอย่างนายเชิดนายสอนติดตามมาด้วยพอให้อุ่นใจแต่ละคนเหน็บมีดแบกปืนพร้อมสำเร็จโทษผู้ร้ายพอเดินจนเหนื่อยก็มองหาที่พักขาผู้ใหญ่ทองอินเกิดความคิดบางอย่างจะช่วยให้งานของพวกตนง่ายขึ้นถ้าให้คนขึ้นไปบนต้นไม้สามารถมองเห็นได้ทั่วทั้งหมู่บ้านคืนนี้จันทร์เต็มดวงคงพอมองเห็นได้บ้างไอ้สอนเอ็งปีนขึ้นไปบนต้นไม้เห็นอะไรไม่ชอบมาพากลให้บอกทันทีนะจ้าลุงผู้ใหญ่สอนปีนต้นไม้ขึ้นไปหากิ่งพอเหมาะขึ้นไปนั่งใช้ผ้าขาวม้าผูกตัวป้องกันตกประมาณเที่ยงคืนนายสอนรีบลงมาจากต้นไม้พักพวกนั่งสูบบุหรี่ในที่มืดๆไฟแดงวาบ
วาบลงมาบอกเล่าถึงบางสิ่งที่มันผิดปกติในหมู่บ้านกับพรรคพวกหารือกันอยู่คู่จึงรีบตรงดิ่งไปยังจุดหมายที่นายสอนมองเห็นและหมายตาเอาไว้ร่างลึกลับได้ปรากฏตัวเข้ามาเดินป้วนเปี้ยนในหมู่บ้านเสียงหมาเห่าหอนนำมาก่อนอย่าว่าแต่ลูกเด็กเล็กแดงเลยแม้แต่คนหนุ่มในหมู่บ้านก็พากันกลัวหัวหดตดออกมาเป็นของเหลวตามง่ามดากเมื่อได้ยินเสียงเวกๆเหมือนสัญญาณเตือนชายชะกันสะพายย่ามมีดาบขัดหลังเดินเป็นเงาตะคุ่มเข้ามาในหมู่บ้านไม่ว่าไปทางไหนก็เจอฝูงหมาเห่าในเมื่อเป็นคนที่มันไม่คุ้นหน้าคนของผู้ใหญ่วิ่งตรงดิ่งเข้ามาอย่างร่างลึกลับไอเชิดไม่ฟังความอะไรทั้งสิ้นมาถึงก็เงื้ออีดาบหมายจะฟันบุรุษลึกลับเอาดาบขัดหลังออกมาปะทะด้วยอย่างคนมีชั้นเชิงไอสอนเข้ามารุมฟันชายลึกลับเพียงใช้ดาบปัดป้องไม่คิดลุกตอบประกายไฟจากโลหะปะทะกันเสียงแหลมดังไอเชิดเห็นว่าสู้ด้วยดาบไม่ได้ผลศัตรูมีชั้นเชิงดาบเหนือกว่าจึงเอาปืนที่สะพายออกมาชายลึกลับไม่คิดหลบแล้วยังกล้าท้าทายโดยการกางแขนชูสูงบอกให้ยิงได้เลยเปรี้ยงเสียงปืนนัดนั้นสถานในยามวิกาลทำเอาหมาหยุดเห่าแต่ความมหัศจรรย์มาจากบุรุษลึกลับตรงหน้ากระสุนปืนไม่ได้กินเนื้อหนังของเขาเลยตามเนื้อหนังมีลายสักจนเขียวไปทั้งตัวบ่งบอกเป็นพวกเล่นของมีวิชาคงกระพันชาตรีแกไอ้ป๊อบแกจะมาฆ่าคนในบ้านนี่อีกไม่ได้คราวนี้เชิดจะใช้กระสุนอาคมยิงข้าไม่ใช่ป๊อบข้าชื่อทองอยู่เป็นคนบ้านนี้ชายลึกลับขานชื่อของตนเองดังห้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกแกอย่ายิงผู้ใหญ่ทองอินเพิ่งวิ่งมาถึงด้วยวิ่งไม่ทันคนหนุ่มไอ้ทองอยู่ทำไมเอ็งเพิ่งมาป่านนี้ผู้ใหญ่พอเห็นหน้าก็จำได้ด้วยเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันเคยคบหากันมาก่อนข้าเองทองอยู่ข้าติดคุกหลายปีพอพ้นโทษมาถึงได้กลับมานี่แหละทำไมเอ็งไม่มากลางวันล่ะดึกดื่นปานนี้ใครเขาก็คิดว่าโจรทองอินกับทองอยู่เข้าสวมกอดกันอดีตเคยคบหากันมาย่อมเชื่อใจกันทองอยู่เป็นคนนิสัยโผงผางกาได้กาเสียใจถึงพึ่งได้จนวันหนึ่งไปมีเรื่องแทงอริตายเพื่อช่วยเหลือเพื่อนจึงติดคุกก็เพราะเพื่อนและเพื่อนคนนั้นก็คือทองอินไม่เช่นนั้นคงหมดอนาคตไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านในทุกวันนี้คืนนี้เอ็งไปพักที่บ้านข้าก่อนเถอะเพื่อนข้าขอไม่ไปนะข้าคิดถึงเมียข้าถึงได้เดินทางกลางดึกขนาดนี้ไงแม้ถูกปฏิเสธแต่ทองอินยังรบเร้าไม่เลิกนาคืนนี้เรามีอะไรต้องคุยกันอีกมากผู้ใหญ่ทองอินเริ่มรู้ละแคะระคายมาบ้างเกี่ยวกับนางสมัยแต่ยังไม่กล้าฟันธงลงไปคืนนั้นจบลงโดยที่ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นผู้ใหญ่ยังพออุ่นใจที่ได้คนมีฝีมืออย่างทองอยู่มาช่วยอีกไม่นานจะต้องจัดการกับผีปอบตนนี้ได้แน่ทุกๆคืนเมื่อถึงเวลาสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านจะต้องร้องระงมแซดทั้งเสียงสุนัขที่หอนรับกันมาเป็นทอดๆเสียงไก่ตื่นตกใจราวกับมันจะนัดกันไว้รุ่งเช้าชาวบ้านมาชุมนุมที่ลานหน้าบ้านผู้ใหญ่มาด้วยเหตุความเดือดร้อนจากผีปอบกวนสัตว์เลี้ยงต่างจับกลุ่มพูดคุยปรับทุกข์กันไปตามภาษาแต่ทุกคนจะเชื่อไปในทิศทางเดียวกันข่าว่าต้องเป็นการกระทำของผีปอบอย่างแน่นอนลุงอ่ำให้ความคิดเห็นเป็นคนแรกแล้วผีปอบที่เองว่าน่ะเป็นใครอยู่ที่ไหนข้าไม่เห็นมีใครต้องสงสัยเลยตาแขวนพูดแย้งก็นั่นนะสิฉันก็คอยสังเกตคนในหมู่บ้านเราแต่ทุกคนก็ไม่แสดงพิรุธอะไรออกมาให้สงสัยแล้วนี่จะต้องเป็นแบบนี้อีกนานไหมถ้าสัตว์หมดเกลี้ยงหมู่บ้านต่อไปเห็นทีมันจะมากินคนแน่ๆผู้ใหญ่ทองอินล้างหน้าแปรงฟันเสร็จถึงออกมาพบชาวบ้านผู้ใหญ่ทำไมถึงจัดการกับปอบไม่ได้สักที
แล้วที่ว่าไปตามหมอผีได้เรื่องหรือยังตาอ่ำพูดขึ้นตอนนี้ข้าได้ทองอยู่กลับมาแล้วทองอยู่เป็นคนมีวิชาจะจัดการปอบได้แน่เฮ้อไอ้คนขี่คุกมันจะได้เรื่องเหรอตาอ่ำเป็นพี่ชายตาบุญที่ตายไปก่อนหน้าร้อนใจต้องการแก้แค้นปอบอย่าพูดแบบนั้นตาอ่ำคนเรามันผิดพลาดกันได้ควรให้โอกาสเขาบ้างนะคงไม่นานหรอกตาอ่ำครูทองอยู่มีฝีมือฉกาจด้านนี้เลยนะนายสอนเป็นคนเห็นดวงไฟประหลาดลอยออกมาจากบ้านป้าสมัยเมื่อตามไปดูลาดเราถึงบ้านก็พบเห็นดวงไฟนั้นเที่ยวออกมาตามแหล่งที่มีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านผู้ใหญ่ทองอินได้เคยกล่าวย้ำกับชุดล่าผีปอบยังไม่มีหลักฐานจะปักปั๊มแกไม่ได้จะต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาแล้วนี่เราจะต้องเฝ้าดูกันอีกกี่คืนแล้วนี่ฉันแทบไม่ได้ทำงานทำการแล้วเอ็งอย่าบ่นมากไอ้เชิดท่องเอาไว้ทำเพื่อส่วนรวมผู้ใหญ่พูดก่อนจะแยกย้ายกันไปคืนนั้นเองผู้ใหญ่บ้านทองอินสอนและเชิดพกพาอาวุธครบมือก็ออกตระเวนรอบหมู่บ้านเช่นเคยก่อนจะมาถึงดงไม้ท้ายหมู่บ้านจุดเดิมที่เคยใช้ซุ่มดูลาดเราคนผ่านไปมาไอ้สอนเอ็งปีนขึ้นไปบนต้นไม้เห็นอะไรไม่ชอบมาพากลให้บอกทันทีนะจ้าลุงผู้ใหญ่สอนรับคำแล้วเพ่นแผ่วขึ้นไปบนต้นไม้อย่างคล่องแคล่วอึดใจเดียวก็ขึ้นไปอยู่บนกิ่งไม้สูงมองเห็นได้ทั่วบ้านตอนกลางดึกสอนก็พบสิ่งผิดปกติลุงผู้ใหญ่ขึ้นมาดูอะไรนี่เร็วผู้ใหญ่ทองอินกับเชิดรีบปีนต้นไม้ขึ้นไปมองตามมือชี้ของสอนจึงมองเห็นดวงไฟลอยวูบวาบอยู่ไกลๆอะไรวะนั่นสายตาคนแก่มองสู้คนหนุ่มไม่ได้มองไกลๆไม่เห็นฉันไม่รู้เหมือนกันแต่มันวนเวียนอยู่แถวบ้านป้าสมัยเมื่อคืนก่อนฉันก็เห็นแบบนี้แล้วตอนนี้มันไปทางไหนแล้วผู้ใหญ่พยายามเพ่งตามองยังไงก็สู้สายตาคนหนุ่มไม่ได้ทางบ้านเมียเอียดได้ข่าวว่าเมียมันเจ็บท้องใกล้คลอดคงจะคลอดในคืนนี้แน่ในการล่ะผีปอบคงตามไปกินลูกเด็กหรือไม่ก็ไปกินเด็กพวกเรารีบไปดักหน้ามันเร็วผู้ใหญ่คิดได้ไวแต่สังขารไม่ว่องไวตามความคิดได้แต่สั่งให้คนหนุ่มล่วงหน้าไปก่อนผีปอบนั้นไม่ได้ไวกว่า2 ขาคนวิ่งผีปอบนางสมัยได้มาปรากฏตัวหน้าบ้านในเอียดได้ยินเสียงร้องครวญครางของนางเอียดซึ่งเจ็บท้องจวนเจียนเล็ดลอดออกมาได้ยินเสียงร้องครวญครางของนางเอียดซึ่งเจ็บท้องจวนคลอดเล็ดลอดออกมารวมทั้งเสียงของหมอตำแยส่งเสียงกำกับให้เรียกลมเบ่งซ้ำๆอยู่เช่นนั้นปอบนางสมัยไม่ทันก้าวเข้าไปในอาณาเขตบ้านร่างลึกลับของชายชะกันมีดาบขัดหลังมายืนขวางหน้าไว้ราวกับทวารบาลจะไม่ยอมให้สิ่งชั่วร้ายก้าวผ่านไปได้ปอบนางสมัยจู่โจมเข้าถึงตัวทันทีไม่ว่าคนหรือสัตว์เป็นได้แค่เหยื่ออันโอชะเล็บมืออันแหลมคมหมายกระชากไส้ท้องอยู่หลบปลีกได้ทั้งหมดถึงโดนแต่ไม่ระคายผิวด้วยมีวิชาคงกระพันชาตรีเจตนาของเขาต้องการถอดถอนความเป็นปอบให้กับเมียรักจึงไม่คิดจะตอบโต้เอ็งเป็นคนมีวิชานี่เอ็งเป็นใครถึงกล้าดีมาขวางทางข้าปอบนางสมัยชี้หน้าต่อว่าหยุดเสียเถิดสมัยเอ้ยหยุดก่อเวรสร้างกรรมท้องอยู่กล่าวขึ้นโดยนำเสียงอันปวดร้าวเมื่อคนรักได้กลายเป็นปอบเอ็งกล้ามาขวางทางข้าเอ็งกล้ามากมาขวางข้าหรือคิดว่ามีวิชาดีผีปอบในร่างของนางสมัยชี้หน้าท้าทายไม่หยุดเอ็งจำข้าไม่ได้หรือข้าทองอยู่ผัวเอ็งข้าจะกินแกไอ้คนโอหังฉับพลันใบหน้าของนางสมัยได้เปลี่ยนไปรวมทั้งกลิ่นตัวเน่าเหม็นทองอยู่มองใบหน้าของเมียรักเปลี่ยนเป็นน่าเกลียดน่ากลัว
ผิวหนังแห้งค้ำดวงตา จมูก ปากยุบเข้าไปเหมือนศพโทสะของทองอยู่เริ่มบังเกิดขึ้น เมื่อรู้แล้วนางสมัยเมียรักไม่ได้เป็นปอบ แต่เป็นเพียงคนถูกปอบเข้ายึดร่างสิงสู่เท่านั้นเอง น้ำตามันไหลนองหน้า ตอนติดคุกไม่เคยเลยที่จะลืมเมียรัก พอกลับมาอีกคนมีอันเป็นใบต้องพัดพรากจากกันไปอีกปอบมันคงกินเครื่องในหมดแล้ว ถึงได้มีกลิ่นเหม็นเน่าออกมาข้าจะปลดปล่อยเมียค่ะบัดเดี๋ยวนี้ท่องอยู่ชูดาบฟ้าขนองขึ้นเหนือหัวเมฆบนฟ้าที่เคยนิ่งแปรปรวนขึ้นทันทีทันใดสายฟ้าได้ฟาดลงมาดาบฟ้าขนองของข้าจะทรงพีร้ายยังแกชดใช้กรรมในนรกทันทีที่คมดาบฟันลงไปยังร่างของอดีตเมียรักบังเกิดสายฟ้าแล่นไปทั่วร่างของปอบพวกผู้ใหญ่ทองอินเพิ่งมาถึงได้เห็นเป็นประจักษ์กับตาวิญญาณปอบกรีดร้องโหยหวนรั่นเป็นดวงไฟสว่างขึ้นแตกดับไปร่างกายของสมัยก็เช่นกันกำลังลุกไหม้เป็นผุยผงจากอำนาจอันร้อนแรงของสายฟ้าพี่ทองอยู่ข้าขอบใจพี่ที่ช่วยปลดปล่อยฉันจากผีปอบตนนี้ดวงวิญญาณของสมัยปรากฏออกมาเพื่ออำลาผัวรักก่อนจะเรือนหายไปปล่อยให้สายฝนพรางพรมลงมาคลาเขากับน้ำตาของผู้ชายอย่างนายทองอยู่และเช่นเคยค่ะหากชอบกดถูกใจกดติดตามและแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ